สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทาครีม V2 ก่อนนอนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตอบคำถามไปด้วยนะคะกับลูกค้าที่เข้ามาถามนะคะว่าครีม V2 เนี่ยเขาสามารถใช้ตอนเช้าได้หรือเปล่านะคะครีม V2 นะคะไม่สามารถใช้ตอนเช้าได้นะเพราะว่าครีม V2 นะคะเขาออกแบบมาเป็นไนท์ครีมหรือว่าใช้เป็น sleeping mask หรือมาร์กหน้านะคะซึ่งการทำงานของเขาเนี่ยสารสกัดแล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะคะแค่เราทาแค่ตอนกลางคืนนะคะเนี่ยค่ะแต้ม5จุดแบบนี้แล้วก็ทาแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะไม่สามารถทาตอนเช้าได้เพราะว่าทาแค่กลางคืนเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะคะเพราะว่าเขาบำรุงลึกถึงระดับเซลล์ผิวเลยเป็นสเต็มเซลล์นะคะ3ตัวที่นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะตัวนี้เนาะพอเราทาหน้าเสร็จแล้วเราทาคอด้วยนะคะทำไมถึงไม่แนะนำให้ใช้ตอนเช้านะคะก็มีเคสลูกค้านะคะ1เคสเนาะที่รู้จักกันนะคะอยู่ที่อยู่ใกล้ๆออฟฟิศเนาะที่สไปเปิดออฟฟิศอยู่นะคะแล้วทีนี้เขาบอกว่าเขาทาครีม V2 ไปตอนกลางคืนแล้วตอนเช้าเนี่ยรีบมากเลยนะคะก็เลยตื่นเช้ามานะคะไม่ได้ล้างหน้าแล้วก็ออกไปแบบนั้นเลยนะคะรีบมากผลสรุปก็คือเขารู้สึกว่ามันมีผดขึ้นนะคะก็อาจจะเป็นไปได้เนาะเขาบอกว่าพอกลับมาตอนกลางคืนเนี่ยทาครีม V2 แล้วก็นอนนะคะผดที่ขึ้นนะคะเม็ด2เม็ดก็หายไปนะคะเนื่องจากว่าเนื้อครีมเขาเนี่ยมันเข้มข้นมากเดี๋ยวให้ดูเนาะเนื้อครีมมันเข้มข้นมากค่ะขนาดคว่ำแบบนี้ยังไม่ตกเลยดูนะเนี่ยค่ะมันเข้มข้นจริงๆเดี๋ยวจะทาตรงนี้ให้ดูเนาะใกล้ๆเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเวลาทาไปแล้วหน้ามันจะเงาอะค่ะเนื้อครีมมันเข้มข้นมากนะคะสไปเป็นสิวหัวช้างเพราะว่าอากาศร้อนมากเนาะที่ประเทศไทยเนี่ยค่ะก็ยุบไวมากนะคะแล้วหัวสิวก็จะหายไวมากๆเวลาทานะคะให้เว้นบริเวณที่เป็นขนก็คือขนคิ้วอย่างนี้เนาะนะคะเนื่องจากว่าเนื้อครีมเนี่ยเขาเหนียวนะคะเป็นเนื้อครีมที่จะเรียกว่าเหนียวก็ไม่ถูกเขาเข้มข้นมากเนาะเขาเข้มข้นมากมันจะอาจจะเหนียวถูกแล้วเขาจะเหนียวติดกับเส้นขนคิ้วของเรานะคะแต่ว่าเวลาเราทาข้างนอกเนี่ยคือมันไม่เหนียวเหนอะหนะต้องแยกให้ออกนะคือมันเข้มข้นนะคะและมันอาจจะเหนียวติดคิ้วได้นะคะอาจจะเกิดเป็นผดหรือว่าสิวขึ้นระหว่างคิ้วได้ก็เลยให้เว้นถูกไหมคะแต่พอทากับผิวหน้าเราเนี่ยมันไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ทำให้หน้าของเราเนี่ยมันเหนอะอะตอนที่เรานอนมันไม่ติดหมอนแล้วมันก็แห้งไวมากๆนะคะแต่ว่าไม่แนะนำให้ทาตรงคิ้วเพราะว่ามันอาจจะเหนียวติดคิ้วเพราะว่าเนื้อครีมเนี่ยมันข้นนะคะเราออกแบบมานะคะให้มันบำรุงลึกถึงเซลล์ผิวเพราะฉะนั้นนะคะห้ามทาตอนเช้าเนาะใช้ได้เฉพาะกลางคืนเพราะว่าเขาออกแบบมาเป็นไนท์ครีมนะคะเห็นไหมเอ่ยเขียนว่าไนท์ครีมนะคะหรือว่าใช้เป็น sleeping mask นะคะใช้แค่ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้นะถ้าเกิดหน้าเราดีขึ้นแล้วนะแต่ถ้าเกิดเราใช้ครั้งแรกๆนะคะก็คือจะให้ใช้1อาทิตย์เต็มเลยนะคะอาทิตย์แรกเนาะโอเคค่ะวันนี้ก็ตอบคำถามเนาะแล้วก็ทาครีมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะนอนแล้วนะคะคือใช้ตอนเช้าไม่ได้นะคะใช้ได้แค่ตอนกลางคืนนะคะใช้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์สำหรับคนที่ผิวหน้านะคะขาดความชุ่มชื้นนะคะผิวแห้งนะคะแล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอนะแล้วก็คนที่มีปัญหาหนักๆนะคะฝ้ากระจุดด่างๆนะคะให้ใช้7วันแรกนะคะใช้ทุกวันก่อนเนาะหลังจากนั้นสามารถใช้วันเว้นวันหรือว่าใช้ 2-3 ครั้งได้นะคะแล้วก็สามารถใช้แต้มหัวสิวได้ด้วยเนาะโอเคนะคะก็คลิปนี้ไปก่อนนะคะกู๊ดไนท์ค่ะ